ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าราตรีหญิงสาวคนนี้มีสีผิวคล้ำดำกร้านและหนังเหี่ยวย่นผมก็ขาวโพลนทั้งตัวแม้เธอจะมีอายุเพียง22 ปีแต่ด้วยโรคแก่ก่อนวัยที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดทำให้เธอต้องจมอยู่กับกองทุกข์มาตลอดทำไมชีวิตของข้าช่างแสนอาภัพนักเกิดมาเนื้อหนังก็เหี่ยวย่นเหมือนคนแก่กรรมอะไรของข้านะราตรีรำพึงรำพันอยู่ภายในบ้านหลังเก่าๆของเธอท่ามกลางความเงียบสงัดในยามค่ำคืนเช้าวันรุ่งขึ้นราตรีก็เดินลัดเลาะออกมาจากบ้านมุ่งหน้าไปยังตลาดเพื่อหาซื้อของมาทำอาหารระหว่างทางก็ได้พบกับแก๊งเด็กป่วนประจำหมู่บ้านนั่นก็คือไอ้จุกไอ้เปียและไอ้แกะเมื่อเห็นราตรีเดินมาแต่ไกลไอ้จุกก็ตะโกนเรียกสหายทั้งสองออกมาจากที่ซ่อนเฮ้ยไอ้เปียไอ้แกะออกมาเร็วมาดูนางแก่กำลังเดินมาโน่นแล้วเมื่อราตรีเดินมาถึงเหล่าบรรดาทั้งสามก็ล้อเลียนใบหน้าอันอัปลักษณ์ของเธอเว้ยเว้ยหน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้ยังจะกล้าออกมาเดินไม่อายผู้คนเลยนะนางแกเด็กๆเหล่านั้นต่างก็หัวเราะเป็นการใหญ่ราตรีพยายามข่มความเจ็บปวดนี้เอาไว้และเดินผ่านกลุ่มเด็กพวกนั้นไปเจ้าเปียเห็นราตรีนิ่งเฉยก็รู้สึกไม่สนุกจึงวิ่งไปดักหน้าเธอนี่นางแกไม่โกรธที่พวกข้าล้อเลียนแกหรือราตรีนิ่งเงียบไม่ตอบใดๆแล้วเดินเลี่ยงไปทางอื่นเจ้าเปียจึงหยิบหนังสติ๊กที่หนีบเอวมาขึ้นมาใส่ลูกดินปั้นยิงเข้าไปที่หลังของราตรีทันทีโอ๊ยเจ้าเด็กพวกนี้รีบไปให้พ้นเลยนะไม่งั้นข้าจะจับกินเสียให้หมดฮะนางแม่มดนี่วาพวกเราหนีเร็วคำขู่นั้นทำให้เด็กๆต่างรู้สึกหวั่นกลัวจึงพากันวิ่งหนีหายไปในตลาดณตลาดกลางหมู่บ้านมีเสียงเด็กๆวิ่งร้องตะโกนมาแต่ไกลคือเจ้าจุกเจ้าแกะและเจ้าเปียเด็กทั้งสามวิ่งผ่านตลาดด้วยอาการตื่นกลัวและร้องตะโกนไปด้วยนางแกมันเป็นแม่มดมันจะกินพวกข้ามันกำลังมาโน่นแล้วเร็วหนีเร็วพวกเราทุกคนรีบเข้าบ้านเร็วมันเป็นนางแม่มดร้ายทั้ง3 คนตะโกนร้องไปตามทางและรีบวิ่งหนีหายไปเหล่าชาวบ้านต่างพากันพูดไปต่างๆนานาข้าว่าแล้วเชียวหน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้มีหรือจะไม่ใช่แม่มดดังคำที่เด็กว่านั่นละงานการก็ไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆก็เอาอยู่แต่ในเรือนถ้าไม่ใช่แม่มดแล้วจะเป็นอะไรล่ะข้าเคยเห็นนางเหาะได้ด้วยนะคำพูดปากต่อปากจาก10เป็น100ทำให้หญิงสาวธรรมดากลายเป็นแม่มดผู้ที่มีพลังวิเศษจากคำบอกเล่าที่หาความจริงไม่ได้และดูเหมือนว่าคำพูดของชาวบ้านจะเริ่มกล่าวเกินจริงไปมากจนสร้างความแตกตื่นไปทั่วตำบลทันทีที่ราตรีมาถึงตลาดผู้คนต่างหยุดนิ่งและมองดูเธอเป็นตาเดียวกันทำไมพวกชาวบ้านถึงได้มองเราแบบนั้นนะเธอรำพึงรำพันก่อนจะเดินฝ่าสายตาของชาวบ้านไปจนถึงร้านขายปลาเพื่อจะซื้อปลาไปทำอาหารแม่ค้าจ๊ะข้าขอซื้อปลาหน่อยจ้าข้าไม่ขายให้เองหรอกนางแม่มดออกไปเลยออกไปเดี๋ยวผู้คนจะไม่กล้าเข้าร้านข้าผู้คนในตลาดต่างแสดงท่าทางรังเกียจเธอ
และยังขว้างปาเข้าของใส่พร้อมกับตะโกนไล่ให้ไปไกลๆราตรีรู้สึกหวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูกทันใดนั้นก็มีชายรูปงามคนหนึ่งกระโดดเข้ามาปกป้องเธอหยุดก่อนทุกคนข้าบอกให้หยุดชายที่เข้ามาปกป้องราตรีมีนามว่าไตรเขาเป็นหนุ่มเร่ร่อนที่เพิ่งเดินทางผ่านมาอย่างหมู่บ้านนี้ราตรีที่หลบอยู่ด้านหลังด้วยเนื้อตัวมอมแมมสกปรกนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับการปกป้องพ่อหนุ่มหลบไปไม่รู้หรือไงว่านั่นเป็นนางแม่มดยุคนี้ยังมีคนเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่อีกหรอครับแล้วถ้าเธอเป็นแม่มดจริงๆป่านนี้เธอคงจะร่ายมนต์ใส่ทุกคนไปแล้วแต่นี่ทำไมเธอยังทนให้ทุกคนดูหมิ่นอยู่ได้ล่ะครับชาวบ้านเริ่มเสียงแตกบางก็ยังเชื่ออยู่ว่าราตรีคือแม่มดแต่บางคนก็เริ่มคล้อยตามคำกล่าวของไตรอยู่บ้างจากนั้นชายหนุ่มจึงได้อาสาไปส่งเธอที่บ้านไปกันเถอะเดี๋ยวข้าไปส่งเจ้าที่บ้านเองไตรโอบกอดราตรีเดินผ่านฝูงชนที่เนืองแน่นออกไปนอกตลาดบัดนี้หัวใจของราตรีเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอมีรอยยิ้มและคิดไปว่าไตรอาจจะเป็นรักแท้ของเธอรักจากชายที่มองข้ามทุกสิ่งจากเปลือกนอกเป็นช่วงเวลาที่แสนมีความสุขของหญิงที่อมทุกข์มาตลอดชีวิตไตรได้พาหญิงสาวมานั่งพักอยู่บนก้อนหินใหญ่ริมหน้าผาเขาค่อยๆพยุงราตรีนั่งลงอย่างนุ่มนวลราตรีเอาแต่มองด้วยสายตาแห่งความอบอุ่นตลอดเวลาหากนี่คือความฝันมันคงเป็นฝันที่ราตรีไม่อยากตื่นเลยข้าขอบใจท่านมากที่ช่วยข้าไว้ว่าแต่ท่านชื่ออะไรหรือข้าชื่อไตรเป็นนักเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยข้าผ่านมาทางนี้พอดีที่นี่มีข่าวลือเรื่องแม่มดด้วยแล้วท่านเชื่อหรือไม่ข้าไม่เชื่อว่ามีแม่มดไม่เชื่อว่าแม่มดจะมีอยู่จริงหรือหากท่านเป็นแม่มดจริงท่านคงแปลงกายให้สวยงามกว่านี้แล้วท่านไม่รังเกียจข้าหรือไม่ข้าเชื่อในความงามที่แท้จริงของผู้คนความงามที่ออกมาจากข้างในน่ะราตรีแย้มยิ้มแบบเขินๆเธอลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปใกล้กับไตรเธอมองหน้าเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนส่วนไตรนั้นก็มองเธอด้วยแววตาที่บริสุทธิ์ราตรีค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าใกล้กับชายหนุ่มท่าทางเหมือนกับว่าเธอจะจูบเขาแต่แล้วไตรก็ผลักเธอจนล้มลงจะทำอะไรน่ะข้าคิดว่าเจ้ามีใจให้ข้าราตรีตอบในขณะที่เธอนั่งอยู่กับพื้นท่านคิดเกินไปแล้วท่านแก่กว่าข้าตั้งหลายปีเราจะรักกันได้ยังไงข้าเพิ่งอายุ22เองข้ายังสาวยังบริสุทธิ์ข้ายังไม่เคยรักผู้ใดเลยไตรตกใจมากที่ได้รู้ความจริงแม้ราตรีจะยังอยู่ในวัยสาวแต่ที่เขายอมช่วยเหลือและปกป้องเธอเพราะเขามีจิตใจอบอ้อมอารีเขาเพียงแค่หวังจะช่วยหญิงชราที่ถูกรังแกเท่านั้นไม่ข้าไม่เชื่อเจ้าไปเสียเถอะข้าไม่ได้รักเจ้าประโยคสุดท้ายก่อนที่ไตรจะหันหลังแล้วเดินจากไปมันคือประโยคที่เฉียบคมราวกับมีดที่บาดลึกลงในใจของราตรีเธอเจ็บปวดและอับอายที่ตนหลงคิดไปเองว่าเขาจะรักและรับกับรูปลักษณ์ภายนอกของเธอได้หญิงสาวทรุดตัวลงร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเป็นสายผ่านผิวหนังเหี่ยวย่นบนใบหน้าบัดนี้เธอได้ตัดสินใจคิดจะทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
แล้วเธอค่อยๆลุกขึ้นเดินตรงไปยังหน้าผาสูงอยู่ไปก็ไร้ค่าเช่นนั้นข้าขอตายเพื่อหยุดความทรมานในชาตินี้เสียเถอะราตรีหยุดอยู่ที่ปลายขอบหน้าผาเธอมองต่ำลงไปที่ระหว่างปลายเท้าและขอบหน้าผาความสูงเสียดฟ้าที่ทำให้ทุกสิ่งอยู่ด้านล่างเล็กราวกับมดเธอก้าวขาออกไปเตรียมจะกระโดดหญิงสาวกางแขนออกและเงยหน้าขึ้นเพื่อแสดงถึงการยอมรับความตายเธอกำลังจะทิ้งตัวลงไปยังเบื้องล่างแต่ทันใดนั้นเองก็มีหญิงชราปรากฏตัวขึ้นจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นหรือราตรีลืมตาขึ้นแล้วหันไปตามเสียงเห็นเป็นหญิงชราหลังค่อมดูอัปลักษณ์ยิ่งกว่าเธอยืนอยู่ด้านข้างเธอแปลกใจหญิงชรานางนี้โผล่มาจากไหนกันแน่ท่านเป็นใครแต่ก็ช่างเถอะข้ารู้จักท่านไปก็เท่านั้นเดี๋ยวข้าก็ตายแล้วข้ารู้ว่าเจ้าเจ็บปวดการมีรูปอัปลักษณ์มักทำให้ผู้คนรังเกียจแต่ข้าช่วยเจ้าได้นะท่านว่าอะไรนะท่านช่วยข้าได้อย่างนั้นหรือใช่ข้าช่วยเจ้าได้ช่วยทำให้เจ้ารูปงามอย่างที่เจ้าต้องการไงล่ะราตรีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกขบขันเพราะตลอดชีวิตเธอไม่เคยได้ยินเลยว่าเธอจะหายจากโรคแก่ก่อนวัยอย่างนี้ตลกจริงนะยายเฒ่าหากท่านช่วยให้ข้าไม่แก่ได้จริงทำไมท่านไม่ช่วยตัวเองก่อนเล่าอย่ามาหลอกข้าเสียให้ยากเลยแล้วถ้าข้าทำได้จริงอย่างที่พูดล่ะได้สิถ้าท่านทำได้จริงท่านต้องการสิ่งใดข้าจะมอบให้ท่านทุกอย่างเลยหญิงชราจ้องมองไปในดวงตาของราตรีจนทำให้ราตรีเริ่มรู้สึกหวั่นกลัวเล็กน้อยเจ้ารับปากข้าแล้วนะในเมื่อเจ้าไม่รักชีวิตและคิดจะทิ้งอายุไขเช่นนั้นอายุของเจ้าที่เหลือครึ่งหนึ่งข้าขอก็แล้วกันหญิงชรากล่าวด้วยวาจาหนักแน่นและดูจริงจังแต่ราตรีกลับหัวเราะเพราะคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องตลกเธอจึงตบปากรับคำโดยไม่คิดไตร่ตรองเพราะเธอไม่เชื่อว่าอายุขัยของคนเรานั้นจะมอบให้กันได้อย่างไรได้สิข้าให้ท่านครึ่งหนึ่งเลยไหนล่ะที่ว่าช่วยข้าได้จากนั้นหญิงชราก็ล้วงมือเข้าไปในเสื้อที่ห้อยรุงรังเธอควักเอาขวดดินเผาขนาดพอดีมือออกมาด้านบนถูกปิดผนึกด้วยจุกไม้อย่างแน่นหนามีแสงสีเขียวเปล่งประกายออกมารอบๆตัวขวดทันทีที่ราตรีได้เห็นก็ถึงกับตะลึงเธอประหลาดใจมากเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเพียงเจ้าดื่มยานี้ก็จะช่วยให้เจ้ากลับมาเป็นสาวอีกครั้งแต่มีข้อแม้เพียงเรื่องเดียวข้อแม้อะไรล่ะว่ามาเลยราตรีแทบไม่ได้สนใจคำพูดของหญิงชราเพราะมัวแต่ใจจดใจจ่ออยู่กับขวดยาในมือพลิกขวดไปมาในขณะที่หญิงชราก็ยังคงพูดต่อข้อแม้ก็คือเจ้าจะกลับสู่ร่างเดิมก็ต่อเมื่อเจ้าหลับไหลและเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาเจ้าก็จะกลับมามีเรือนร่างที่งดงามเช่นเดิมข้อแม้เพียงเท่านี้ไม่อาจทำให้ราตรีเลิกล้มความตั้งใจที่อยากจะลองเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธอต้องทนทุกข์อย่างยาวนานและหากนี่คือหนทางเดียวเธอก็ยินดีที่จะแลกกับมันหญิงสาวเปิดขวดออกมาเธอมองจ้องเข้าไปด้านในขวด
ข้างในเป็นของเหลวสีเขียวประกายแวววับน่าหลงไหลเธอสูดดมกลิ่นของมันที่หอมละมุนระหว่างนั้นหญิงชราก็มองจ้องที่เธออย่างไม่ละสายตาดื่มเข้าไปสิดื่มเลยอย่ารอช้าน้ำเสียงหน้าขนลุกของหญิงชราเกลี้ยกล่อมให้ราตรีดื่มน้ำดังกล่าวเข้าไปราตรีค่อยๆแตะริมฝีปากที่ปากขวดเธอกระดกน้ำนั้นให้ไหลลงคออย่างช้าๆเมื่อเธอดื่มน้ำนั้นเข้าไปเสียงหัวเราะของหญิงชราก็ดังก้องกังวานขึ้นทันที เมื่อดื่มจนหมดเธอก็วางขวดลงและค่อยๆลืมตาขึ้นมาพร้อมกับพบว่าเรือนร่างใหม่ของเธอบัดนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากผิวหนังที่เหี่ยวย่นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเต่งตึงนุ่มนวลจากผมที่เคยขาวงอกและหยิกเปลี่ยนเป็นผมดำเหยียดตรงว้าวฉันสาวขึ้นแล้วจริงๆราตรีดีใจเธอสำรวจร่างกายตัวเองไปทั่วส่วนหญิงชราที่อยู่ตรงหน้าก่อนหน้านี้ก็หายวับไปแล้วอ้าวหายไปไหนแล้วหรือว่าหญิงแก่คนนั้นจะเป็นแม่มดจริงๆนะจู่ๆราตรีก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าหากนี่คือความจริงนั่นหมายความว่าที่อายุขัยของเธอต้องลดลงก็คงจะเป็นความจริงด้วยเช่นกันแต่ถึงกระนั้นการที่ยาวิเศษนี้ได้ช่วยให้เธอได้เป็นสาวอย่างที่เธอปรารถนาเพียงช่วงขณะหนึ่งเท่านี้ก็นับว่าคุ้มค่ามากพอแล้วหลังจากนั้นราตรีจึงเดินตรงไปยังหมู่บ้านเพื่อเผยโฉมงามให้กับชาวบ้านชาวเมืองได้พบเห็นหลังจากราตรีเดินลงจากเขาไปได้สักระยะหนึ่งหญิงชราที่หายไปก่อนหน้านั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อเฝ้ามองดูราตรีด้านหลังสิ่งหนึ่งที่เจ้ายังไม่รู้ก็คือแม้รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าจะเปลี่ยนไปแต่ความงามจากเรือนร่างเพียงอย่างเดียวก็ไม่อาจซื้อรักแท้ได้เมื่อกล่าวจบหญิงชราก็ค่อยๆคืนร่างกลายเป็นหญิงสาวรูปงามนั่นเป็นผลมาจากการได้แบ่งเอาช่วงอายุขัยหนึ่งจากราตรีมาเป็นของตนทำให้ตัวหญิงชราคนนี้ได้ย้อนวัยกลายเป็นสาวอีกครั้งเพราะความจริงแล้วนางคือแม่มดที่อายุยืนยาวกว่า1,000 ปีและนางก็ใช้วิธีแลกอายุขัยกับสิ่งที่เหยื่อต้องการเป็นสิ่งตอบแทนเมื่อราตรีเดินเข้ามายังหมู่บ้านเธอก็พบกับกลุ่มเด็กที่ชอบแกล้งเธอเป็นประจำทำให้เธอรู้สึกกลัวว่าจะถูกจับได้แต่เปล่าเลยเด็กกลุ่มนั้นกลับตกอยู่ในอาการตะลึงจนตาค้างนั่นคงเป็นเพราะความงามของเธอที่ทำให้เด็กพวกนั้นจำเธอไม่ได้นอกจากนั้นผู้คนที่เดินผ่านไปมาเมื่อได้เห็นเธอเป็นต้องหลงไหลทั้งชายและหญิงเธอเดินไปเรื่อยจนมาหยุดอยู่ที่หน้าร้านขายปลาที่เธอถูกไล่ตะเพิดออกมาแม่คะจ๊ะฉันขอซื้อปลาหน่อยนะจ๊ะจะเอาอะไรก็ว่ามาจ้ะโอ้แม่คุณช่างงดงามเหลือเกินเป็นสาวชาวเมืองหรือผู้คนในตลาดเริ่มเข้ามามุงดูความงามของเธอบ้างก็แอบจับแขนเพื่อสัมผัสบ้างก็มองจ้องดวงตาเป็นมันโดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ชายเท่าๆหัวล้านที่ออกหน้าออกตาเป็นพิเศษเธอเดินไปเรื่อยจนมาหยุดที่หน้าร้านขายกาแฟรถเข็นคันหนึ่งซึ่งไตรก็นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ที่โต๊ะนั้นแปะโอยัวแก้วหนึ่งจ้ะน้ำเสียงใสของราตรีดึงดูดความสนใจของไตรให้เงยหน้ามามองราตรีมองเห็นเขาด้วยหางตาส่วนไตรนั้นเมื่อได้เห็นถึงความงามนี้ก็รู้สึกพอใจมาก
เมื่อราตรีได้รับเครื่องดื่มที่เธอสั่งแล้ว เธอก็มุ่งไปนั่งที่โต๊ะข้างๆไตรโต๊ะอื่นเต็มหมดแล้วข้าขอนั่งด้วยคนได้หรือไม่ ได้สิครับเชิญครับไตรลุกขึ้นดึงเก้าอี้ให้ราตรีนั่งอย่างรวดเร็วทำเอาหนุ่มคนอื่นต่างอิจฉาส่วนไตรนั้นก็ยิ้มไม่หุบเมื่อครู่เห็นนั่งตีหน้าเศร้าอยู่เลยคิดอะไรอยู่หรือไตรราตรีเรียกชื่อของไตรออกมาทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากที่เธอรู้จักชื่อของเขาด้วยไตรมองจ้องเข้าไปในใบหน้าและรอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกคลับคล้ายคลับคลาแม่หญิงรู้จักชื่อข้าได้อย่างไรเราเคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นหรือเคยสิต้องเคยอยู่แล้วล่ะหญิงสาวฉีกยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ผิดกับไตรที่ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าเขาทั้งสองไปรู้จักกันตอนไหนในทุกๆเช้าราตรีจะกลับเข้ามาที่ตลาดเพื่อโอดโฉมและเลือกซื้อของและในทุกวันไตรก็จะมารอรับเธอคอยให้บริการอยู่ไม่ห่างความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเป็นไปอย่างช้าๆและสวยงามจนคนในชุมชนต่างคิดว่าทั้งสองนั้นตกลงปลงใจเป็นแฟนกันแล้วเขาทั้งสองคนแสดงออกซึ่งความรักต่อกันและกันอยู่เป็นประจำทำให้คนหลายคนรู้สึกอิจฉาแต่ถ้าว่าเมื่อตกเย็นคราวใดราตรีมักจะขอร้องให้ไตรกลับบ้านเสมอนี่ก็เย็นมากแล้วท่านควรกลับไปได้แล้วแต่ข้ายังไม่อยากจากไปไหนเลยขอข้านอนค้างที่นี่ได้หรือไม่ไม่ได้เด็ดขาดราตรีพยายามปฏิเสธสุดฤทธิ์แต่ไตรก็พยายามตื้อเช่นกันแต่เราเป็นคนรักกันนอนด้วยกันสักคืนจะเป็นไรไปอย่างไรเสียเราก็คิดว่าจะฝากผีฝากไข้กันอยู่แล้วนี่นะไม่ใช่หรือแต่ข้ายังไม่พร้อมราตรีใช้สายตาอ้อนวอนความงามของเธอทำให้ไตรใจอ่อนเขายอมกลับไปเมื่อไตรกลับไปเธอก็ปิดประตูอย่างแน่นหนาไตรก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมถึงไม่ยอมให้เขานอนด้วยแต่ท้ายที่สุดก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แล้วก็จากไปเช้าวันรุ่งขึ้นก็เหมือนอย่างเช่นทุกวันที่ไตรมารอรับราตรีไปเดินตลาดทว่าวันนี้เขานั้นมาไวกว่าปกติเมื่อมาถึงประตูบ้านของราตรีมันก็ยังไม่เปิดไตรจึงเดินเข้าไปดูรอบๆส่องดูภายในเขาส่องเข้าไปเพื่อแอบดูราตรีที่นอนอยู่ทันใดนั้นเองราตรีก็โผล่มาจากด้านหลังของเขาอย่างเงียบๆท่านทำอะไรน่ะเอ้ยตกใจหมดราตรีแล้วท่านมาแอบทำอะไรลับๆล่อตรงนี้เปล่าไม่มีอะไรเราไปกันเถอะไตรจึงรีบเดินนำหน้าไปก่อนราตรีเปลี่ยนสีหน้าจากยิ้มแย้มเป็นเคร่งครึ้มเธอสงสัยว่าชายหนุ่มนั้นต้องพยายามหาอะไรบางอย่างเธอมองเข้าไปที่รอยแตกของฝาบ้านที่ห้องของเธอด้วยความสงสัยทั้งคู่เดินเลาะป่าไปด้วยกันระหว่างทางก็ชมนกชมไม้และพูดคุยกันไปเรื่อยราตรีเราทั้งสองก็รักกันมาสักพักใหญ่แล้วนะข้าเลยคิดว่าข้าอยากจะพาผู้ใหญ่มาสู่ขอเจ้าข้ายังไม่พร้อมทำไมล่ะข้าดูแลเจ้าได้นะท่านรักข้าจริงๆงั้นเหรอจริงสิทำไมถามแบบนั้นล่ะแล้วถ้าวันหนึ่งข้าไม่เหมือนเดิมท่านจะยังรักข้าอยู่ไหมรักสิไตรพูดแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขผิดกับราตรีที่ไม่มีรอยยิ้มแม้แต่น้อยตกเย็นหลังจากที่ทั้งสองกินข้าวเสร็จราตรีก็รีบบอกให้ไตรกลับบ้านและก็เช่นเคยไตรพยายามขอให้ตนนอนอยู่ที่นี่แต่ราตรีก็ไม่ยอมเขาจึงเดินทางกลับ
ระหว่างที่ตายเดินทางกลับนั้นในใจก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมราตรีถึงไม่ยอมให้เขาอยู่ด้วยหรือว่าเธอนั้นมีความลับอะไรบางอย่างกับเขาไตรจึงตัดสินใจกลับไปแล้วแอบอยู่หลังพุ่มไม้เพื่อเฝ้ามองเวลานี้มีเพียงแสงไฟจากตะเกียงราตรีกำลังนั่งล้างจานอยู่หลังบ้านเธอเริ่มหนาวเพราะดึกมากแล้วเมื่อล้างจานเสร็จก็ลุกขึ้นเข้าบ้านแล้วก็ดับไฟลงไตรค่อยๆออกจากที่ซ่อนและเข้าไปใกล้ตัวบ้านเขาเดินไปยังจุดที่มีรอยแตกของฝาบ้านที่ติดกับห้องนอนของราตรีทว่ารูนั้นถูกปิดสนิททำให้เขามองเข้าไปด้านในไม่เห็นไตรแอบย่องอ้อมมาที่หน้าบ้านพยายามผลักประตูก็ปรากฏว่าประตูนั้นปิดไม่สนิททำให้เปิดออกได้ไตรจึงค่อยๆแทรกตัวเข้าไปอย่างเงียบๆเขาเดินผ่านความมืดในบ้านเดินต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ทุกอย่างปกติดีดูเป็นบ้านของราตรีเหมือนกับที่เขาได้เห็นในตอนกลางวันเมื่อมาถึงยังห้องนอนของราตรีเขาก็เห็นร่างของราตรีกำลังหลับอยู่แต่ด้วยความมืดทำให้เห็นเป็นเพียงเงาลางๆเท่านั้นเขาจึงเอื้อมมือไปจุดตะเกียงทันทีที่ตะเกียงจุดติดแสงสว่างเริ่มสาดส่องไปทั่วห้องนั่นจึงเผยให้เห็นร่างของหญิงแก่นอนอยู่บนเตียงเฮ้ยอะไรกันเนี่ยไตรตกใจตะโกนออกมาสุดเสียงจนทำให้ราตรีตื่นแล้วราตรีก็ตกใจไม่แพ้กันฮะนี่ท่านไม่จริงไม่จริงท่านฟังข้าก่อนข้าอธิบายได้แกนางแม่มดแกหลอกข้าไตรอยู่ในอาการช็อกเมื่อราตรีเข้ามาใกล้เขาจึงผลักราตรีล้มลงเขาทั้งโกรธทั้งเสียใจจึงวิ่งหนีออกจากบ้านไปราตรีพยายามลุกขึ้นแต่ด้วยร่างกายที่กลับมาแก่ชราทำให้เธอลุกขึ้นแทบไม่ไหวเช้าวันรุ่งขึ้นราตรีกลับมาอยู่ในร่างของสาวงามเธอรีบวิ่งเข้าไปในตลาดเพื่อตามหาไตรเธอวิ่งไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งเหมือนคนเสียสติเธอร้องตะโกนเรียกชื่อของไตรตลอดเวลาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้าผาเดิมที่เธอเคยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วจู่ๆหญิงชราที่กลายร่างเป็นสาวงามก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อราตรีได้เห็นก็รับรู้ได้ทันทีข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วช่วยข้าทีความงามที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในใจของเราทุกคนแต่ใครเล่าจะมองเห็นจงใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขเถิดจงพอใจกับสิ่งที่เจ้าเป็นแม่มดพยายามกล่อมราตรีจากที่เศร้าโศกเสียใจเธอก็ยืดอกรับตัวตั้งพร้อมกับปาดน้ำตาและมองไปยังหน้าผาพร้อมเปล่งเสียงปฏิญาณในเมื่อผู้คนสนใจแต่เปลือกนอกข้าก็จะให้พวกมันได้กินแต่เปลือกสายตาแน่วแน่ของเธอบ่งบอกถึงเหตุร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อผู้ที่หลงไหลในความงามของเธอแม่มดที่ยืนมองดูก็มีรอยยิ้มภูมิใจราวกับว่าเธอนั้นได้ถ่ายทอดวิชาอำมหิตให้แก่ราตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วไตรมองออกไปไกลจากหมู่บ้านหนึ่งมาสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเรื่องราวที่เขาได้เผชิญในครั้งนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะระมัดระวังความงามที่อยู่ตรงหน้าเพราะความจริงแล้วมันอาจเป็นเพียงเปลือกที่ห่อหุ้มยาพิษเอาไว้ด้านในราตรีเดินกลับลงไปยังหมู่บ้านพร้อมกับนางแม่มดเมื่อสาวงามทั้งสองเดินตีคู่กันเข้ามามีหรือหนุ่มๆจะไม่มองความงามของทั้งคู่ดึงดูดใจทุกสายตาทั้งชายและหญิงเหล่าชายชาตรีต่างเดินตามเธอเป็นพรวนเธอพาพวกเขาเหล่านั้นหายลึกลับเข้าไปในป่าเพื่อเอาไปเป็นบริวารคอยรับใช้
จากความงามที่ดึงดูดจิตใจกลายเป็นถูกกับดักด้วยมนตราทำให้ยากต่อการขัดขืนพวกเขารับใช้นางทั้งสองดุจราชินี และแม่มดก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่มีให้แก่ราตรีในที่สุดจากหญิงอัปลักษณ์แต่จิตใจงามก็ได้กลายเป็นสาวงามแต่จิตใจอัปลักษณ์ในทันทีข้าขอขอบคุณท่านมากที่ได้มอบชีวิตใหม่ให้แก่ข้าจงใช้มันให้เกิดประโยชน์เพื่ออำนาจของเราแม้ราตรีจะมีอำนาจล้นฟ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยลืมนั่นก็คืออดีตคนรักอย่างไตรสีหน้าที่แสดงออกถึงความกังวลของเธอทำให้แม่มดรับรู้ได้เจ้ากำลังคิดถึงชายผู้นั้นอยู่เหรอใช่ข้าไม่เคยลืมเขาเลยลืมเสียเถอะความรักจากชายที่เห็นคุณค่าของเจ้าแค่ตอนที่เจ้าเป็นสาวงามราตรีพยักหน้านางแม่มดจูงมือเธอขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ของนางทั้งสองคนเรื่องราวการหลอกลวงผู้ชายมาเป็นทาสบริวารนนี้ลือกระช่อนไปทั่วทั้งแผ่นดินทำให้เหล่าผู้ชายต่างพากันกลัวและหลบมาอยู่ในบ้านไม่กล้าออกมานอกบ้านเปลี่ยนให้ผู้หญิงรับหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคอยทำงานนอกบ้านเมื่อข่าวลือนี้รู้ไปถึงหูของไตรเขาก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของราตรีแต่เขาก็รู้ดีว่านั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเป็นเพราะเขาต้องมนต์สะกดและถูกสะกดจิตเอาไว้เขาจึงได้แต่นำเรื่องราวออกมาเตือนชาวบ้านในหมู่บ้านถัดๆไปที่เขาได้เดินทางผ่าน